Okay, so this is the first prototype of the Block One. Here it is. We call it MU B200 Block 1. ไฟ small sat มันจะมีเหมือน2มุมแรกก็คือในแง่ของไปเจอเพนพอยต์อีกมุมหนึ่งก็คือมุมของโอกาสของธุรกิจแล้วก็เรามองในมุมมองว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าถ้าในมุมมองของเพนพอยต์ก็คือเมื่อตอนเริ่มบริษัทช่วงนั้นมันก็เริ่มมี slot option กลับมาเรื่อง GO slot เพราะว่าเหมือนบริษัทก็มี license type 3แล้วเราก็สามารถจะ participate ในโปรเจกต์ที่เป็นการทำดาวเทียม GO ได้เหมือนเราก็อยากจะเป็นเพลเยอร์หนึ่งเทียบข้างกับหลายๆเจ้าในตลาดก็ไปวางแผนว่าถ้าจะซื้อดาวเทียมต่างชาติเหมือนที่ปกติเขาทำกันมันจะเป็นยังไงขอ proposal ไปเนี่ยแล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้ว่าดาวเทียมที่ซื้อมามันค่อนข้างแพงแล้วก็บวกกับประสบการณ์พี่เจมแล้วก็พี่แซมก็หลายๆคนที่อยู่ในบริษัทเขาก็ไปรู้ว่าในดาวเทียมพวกนี้จริงๆมันไม่ได้แพงที่ค่าของมันไปแพงค่าผลิตค่าพัฒนาแล้วก็ค่าทดสอบพวกนี้ค่าอะไรที่มันเป็นเหมือนค่าทำให้มั่นใจว่าส่งไปแล้วมันจะเวิร์กจริงๆอีกจุดหนึ่งของเรื่องตลาดของดาวเทียมที่เป็นแมนพอยต์ก็คือเมื่อก่อนเป็นดาวเทียมดวงใหญ่เพราะว่าเวลายิงดาวเทียมกันทีก็จะเป็นจรวดที่ใช้ได้ครั้งเดียวมันแพงก็เลยส่งทีก็ส่งให้คุ้มเขาไม่ส่งดวงเล็กๆแล้วก็จะส่งให้มันเต็ม capacity ของจรวดส่งทีหนึ่งดาวเทียมก็เลยต้องดวงใหญ่หรือว่ามีหลายดวงมันก็เลยไม่ค่อยคุ้มแต่ณปัจจุบันอย่าง SpaceX ก็มี Initiative Launcher มันก็กลายเป็นแมสมากขึ้นราคามันดรอปลงมาเยอะเวลาที่ยิงก็เป็นไลท์แชร์มากขึ้นคนจะยิง1กิโล10กิโล100กิโลก็ทำได้ไม่ต้องขึ้นไปหลัก 1,000 กิโล 2,000 กิโลเมื่อก่อนละมันก็เป็นตัวผลักดันให้การใช้ดาวเทียมขนาดเล็กๆลงเนี่ยมันเป็นไปได้มากขึ้นพอคอสมันต่ำลงแล้วเรื่องเพนพอยต์เนี่ยมันกำลังแบบโดนแก้ได้การใช้งานคนหรือแอปพลิเคชันที่ดาวเทียมดวงเล็กๆเนี่ยมันเอาไปโดนใช้งานเนี่ยมันก็เลยป๊อปปูล่ามีคนมาคิดเรื่อง use case มากขึ้นมีความรู้มากขึ้นทั้งแบบคนทั้งต่างประเทศแล้วในประเทศก็เห็นมีคนที่มานั่งคิดมากขึ้นนะว่าพอเรามี asset ประเภทนี้ที่เป็น small satellite มันเอาไปใช้อะไรได้บ้างดาวเทียมมีทำอินเทอร์เน็ตได้ก็ทำดาวเทียมอินเทอร์เน็ตดูเพราะว่าเวลายิงเมื่อก่อนคอสมันแพงใช่ไหมเวลาค่าทำดาวเทียมก็แพงอีกสมัยนี้ก็ถูกลงมากขึ้นมันก็เลยพอทำดาวเทียมอินเทอร์เน็ตได้วันเว็บที่เราขายก็มีแบบทำให้มันเป็น viable option ที่เวลาsome solution ออกมาเป็นตัวอินเทอร์เน็ตแล้วมัน make sense กับคนใช้งานมากขึ้นพอคอสมันดรอปลงแล้วเราเห็นเทรนด์จากการที่เราไปauction กับ GO slot เนี่ยซึ่งณปัจจุบันมาก็คือเราไม่ได้ participate เราไม่ได้ auction กับ GO slot ใช่ไหมแล้วเราก็ไปเล่นตลาดที่เป็น LEO แทนก็เป็นเหมือนหนึ่ง manifest ที่ออกมาจากการที่เราไป participate กับ auction รอบนั้นด้วยความเป็นไปได้ของตลาดในอนาคตประเทศไทยเราก็ยิงดาวเทียมไปหลายดวงทั้งภาครัฐภาคเอกชนส่วนใหญ่แล้วก็คือยังซื้อจากต่างประเทศอยู่ซึ่งพวกนี้เป็นการทำเพื่อสร้าง capacity เพราะว่าเรายังต้องการคนที่จะรู้เรื่องพวกนี้อีกเยอะเรายังไม่มีทรัพยากรบุคคลที่มาดูเรื่องการสร้าง asset พวกนี้ให้ประเทศจริงๆมันก็เป็นเหมือน initiative หนึ่งทางฝั่ง space ที่โอเคก็มีหน่วยงานภาครัฐที่ให้ทุนหน่วยงานภาครัฐที่เริ่มเห็นโครงการต่างๆอย่าง TIOS ที่เขามีแบบโปรแกรมในการทำlocal content การใช้งานผู้ประกอบการในประเทศหรือสร้างขีดความสามารถในประเทศเนี้ยก็เป็นเหมือนแองเกิลหนึ่งที่ทำให้เวลาเรามีความคิดว่าจะทำโปรเจกต์พวกนี้ในอนาคตมันก็จะมีคนมาช่วยเขาทำได้ก็เป็น capacity building ไประดับหนึ่งจุดตรงนี้มันก็ทำให้เห็นด้วยว่าในการจัดซื้อพวกนี้ทั้งภาครัฐและเอกชนที่ซื้อมาจากต่างประเทศมันแพงถ้ามองในมุมมองของว่าเราอยากจะทำให้ประเทศเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเราก็ต้องดึงเม็ดเงินนี้กลับมาไม่พอเราก็ต้องอยากทำให้สินค้าและผลิตภัณฑ์และบริการพวกนี้มันไหลออกไปต่างประเทศภาคเอกชนจะซื้อดาวเทียมไปวางเงี้ยแทนที่เขาจะต้องจ่ายจากต่างประเทศไปเยอะเพราะว่ามีค่าหัวค่าประสบการณ์ค่าอีโคซิสเต็มของต่างประเทศถ้าเราสามารถใช้เงินเม็ดเงินตรงนี้มาหมุนในประเทศได้แล้วคนไทยเราสามารถจะทำได้มันก็แทนที่เราจะไปจ่ายต่างประเทศก็มาจ่ายแพงๆให้คนในประเทศแทนอะไรเงี้ย
มันก็เม็ดเงินก็หมุนกลับมาใช่ไหมถ้าในมุมมองของการใช้งานคือมันมีคนใช้งานจริงในประเทศมีการจัดซื้อทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคการศึกษาคือมีคนที่เขาเห็นการใช้งานเห็นประโยชน์ของการมีเทคโนโลยีพวกนี้อยู่ตอนนี้แค่ทำยังไงก็ได้ให้มัน viable ก็คือต้นทุนในการผลิตพวกนี้ต้นทุนในการพัฒนามันต้อง make sense การผลิตดาวเทียมพวกนี้มันอาจจะ viable ได้อีกจุดหนึ่งก็คือเวลาทำดาวเทียมเราไม่ได้ต้องอาศัย economy of scale เท่าอุตสาหกรรมอื่นพวกรถยนต์ถ้าผลิตพวกนี้มันคือผลิตเป็นหลักล้านใช่ไหมแต่ว่า economy of scale ของดาวเทียมมันก็ยังเป็นหลัก 1,000 ดวงอยู่ดีด้วย nature ของการสร้างที่มันเป็นวอลลุ่มแบบนั้นอะเวลาเราซื้อของอุปกรณ์ที่มันสำคัญจริงๆอย่างพวกอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าแร่ธาตุที่มันหายากมันก็ยังไม่คริติคอลถึงขั้นที่เราจำเป็นที่จะต้องมีแร่ธาตุหรือมีการผลิตในประเทศมากขนาดนั้นเราจะสามารถผลิตดาวเทียมพวกนี้ที่มันใช้งานได้จริงที่มันทัดเทียมกับต่างประเทศได้โดยที่เรายังไม่จำเป็นต้องมีอุตสาหกรรมในประเทศเองทั้งหมดตั้งแต่ต้นต้องทำให้ต้นทุนในการพัฒนาเราต่ำกว่าต่างประเทศเราต้องเรียนรู้ไวกว่าเขาต้องพลาดน้อยกว่าเขาต้องมียิงขึ้นไปแล้วมันเสียน้อยกว่าเขาเพื่อทำให้คอสที่มันแอดอัพขึ้นมาจากค่าแอสเซทเดิมมันน้อยแล้วถ้าทำได้มันก็ viable มันซาวในแง่ของตัวเลขอีกแง่หนึ่งคือแง่ของ feasibility ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าการทำเทคโนโลยีตัวมันเองอันนี้ต้องรู้ละการทำดาวเทียมระบบต่างๆข้างในต้องทำเป็นซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ทำเป็นดาวเทียมพวกนี้คือเรายังไม่มีคนที่รู้ว่าแล้วเราจะพัฒนายังไงเพื่อให้ไอ้ต้นทุนที่เราพูดเมื่อกี้มันอยู่ในขั้นที่รับได้แล้วเราเช็คในแต่ละขั้นตอนแล้วมันใช้งานได้จริงแล้วคนเราสามารถจะรับได้กับการใช้งานเรื่องการทำ development แล้วก็การ verify ว่าสิ่งที่เราทำพวกนี้มันใช้งานได้จริงเรื่องคนก็จะต้องมาตอบโจทย์ตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่คนก็ต้องสร้างขึ้นมาเพื่อให้มาตอบโจทย์ก็คือเรื่องการบริหารจัดการแล้วก็การผลิตตรงนี้มันสามารถจะทำเป็นเชิงอุตสาหกรรมได้ไม่ใช่แค่โปรเจกต์เบสอย่างเดียวไม่ใช่แค่ผลิตมาแค่ดวงเดียว2ดวงแล้วก็ขายแล้วก็จบคนก็เลิกลากลับไปทำอย่างอื่นต่อมันต้องสร้างเป็นอุตสาหกรรมมันต้องมีคนที่เข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมนั้นแล้วเขาใช้ชีวิตด้วยอุตสาหกรรมนั้นเขามีอุตสาหกรรมนั้นเป็นชีวิตของเขาเมื่อก่อนถ้าเราไปหาคนที่สร้างตึกด้วยตัวเองมันอาจจะหายากใช่ไหมแต่ว่า20 ปีให้หลังบริษัทสร้างตึกสร้างอสังหาริมทรัพย์ก็เริ่มเยอะขึ้นก็เหมือนกันก็ในเชิงของการทำให้มันเป็นอุตสาหกรรมการบริหารจัดการก็มันก็ต้องมีคนที่มาอยู่ในฟิลพวกนี้ด้วยเหมือนกันซึ่งในเชิง feasibility แล้วพวกเนี้ยมันจำเป็นแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องสร้างคนพวกนี้ขึ้นมาซึ่งคนไทยก็มีขีดความสามารถที่จะทำได้เราแค่อาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมต้องลองผิดลองถูกเราก็ต้องลองผิดลองถูกให้ถูกขั้นตอนว่าแล้วทำยังไงให้คอสเวลาที่เรา develop มันไม่สูงเหมือนกับต่างประเทศความยากตรงนี้มันก็ต้องมานั่งพิสูจว่าโอเคคนไม่เชื่อหรอก็ต้องลองทำให้เขาเห็นว่าเราทำได้นะไม่รู้หรอก็ต้องศึกษาหาความรู้แล้วก็ลองทำให้มันได้เรื่องทุนทรัพย์เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาหลังจากที่เขาเห็นแล้วว่าเราทำได้จริงๆมีคนเริ่มที่จะ induce มาในหลายๆ area ในประเทศละเราอาจจะเริ่มในภาคส่วนของเอกชนว่าทำยังไงให้การวิจัยการพัฒนาเนี่ยในประเทศมันเอาไปใช้งานแล้วขายได้จริงด้วย